วัสดีครับผมวันนี้นะครับก็เราจะมาอันบ็อกซิ่งรองเท้ากันคู่หนึ่งนะครับเป็นจอร์แดน6นะครับเห็นจากสีกล่องเนี่ยทุกคนอาจจะเดาได้แล้วว่ามันเป็นตัวอะไรนะครับผมกล่องรองเท้าตัวนี้นะครับก็จะมาในคู่สีเป็นกล่องพื้นสีส้มแล้วก็จัมป์แมนสีเขียวนะครับผมกล่องตรงด้านล่างนี้ก็จะเป็นสีแบบว่าสีซีเมนต์นะครับผมมีสติกเกอร์บอกไซส์ตรงนี้นะครับอีกด้านหนึ่งไม่มีอะไรข้างล่างก็เป็นสีส้มกับจัมป์แมนเขียวอีกเหมือนเดิมนะครับผมมาเปิดกล่องดูเลยกันดีกว่าครับผมป้ากระดาษห่อนะครับผมมาในกระดาษแบบสีดำนะฮะฟีลลิ่งมันถุงขยะนะครับแต่ว่าไม่ใช่ของแบบของถูกอย่างนั้นนะฮะมันก็ดูดีหน่อยนะครับผมก็เคยเจอกระดาษห่อแบบนี้ทีหนึ่งก็ตอนในจอร์แดน5ที่เพิ่งรีโทรมาปีที่แล้วครับใช้กระดาษแบบเดียวกันเลยปึ้มพอเปิดออกมาก็เจอรองเท้าครับมาตัวนี้นะครับจอร์แดน6ชื่อรุ่นว่า Like Mike นะครับผมคือทีนี้หลายคนอาจจะทราบแล้วว่าคือช่วงนี้เขาทางจอร์แดนเนี่ยเขากำลังทำซีรีส์Gatorade อยู่นะฮะก็จะมีออกมาหลายตัวเลยคือตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้ชื่อว่ารุ่น Gatorade นะครับมันชื่อว่า Like Mike เพราะว่าไอตัว Gatorade มันคือตัวสีเขียวส้มนะฮะกันนี้ก็คือสี Like Mike นะครับมันเหมือนกับว่าเป็นตัวที่แบบได้แรงบันดาลใจมาจากโฆษณาที่ไมเคิลจอร์แดนเคยเล่นให้กับ Gatorade นะฮะออกมาเป็นตัวสีตัวนี้แทนจะชื่อรุ่นว่า Like Mike ในส่วนของสีส้มของคู่นี้เนี่ยครับมันจะเหมือนพวกแบบมารูนคาไมล์อะไรเงี้ยนะฮะที่แบบว่ามันจะอยู่ตรงนี้นะฮะตัดขาวอย่างนี้นะครับผมแล้วก็จัมป์แมนของรุ่นนี้ก็เป็นสีเขียวครับผมตรงนี้นะครับผมก็ตรงนี้ตรงเลสล็อกนะครับปึ๊บเลสล็อกก็จะมี2ด้านครับผมด้านหนึ่งเป็นจัมป์แมนอีกด้านหนึ่งเป็นโลโก้ Gatorade ครับมาในส้มเขียวเหมือนกันโซก็จะเป็นไอซี่โซกับจัมป์แมนเขียวเหมือนเดิมนะครับเป็นจัมป์แมนเป็นเขียวหมดเลยตัวนี้แต่ข้างหลังตัวนี้เป็นสีขาวนะครับเป็นจอร์แดนแล้วก็เขียนว่าแอร์โอเคตรงลิ้นรองเท้าครับผมจะมีเขียนว่า if I could beที่ในโฆษณามันจะพูดว่า if I could be like Mike นะครับก็เลยแบบว่าเป็นประโยคที่มาอยู่ตรงลิ้นรองเท้านี้ดันทรงนะฮะก็มีมาตรฐานมาดันแนวตั้งมาอันนึงเนาะเป็นกระดาษแนวตั้งที่ห่อก็พับมานะแล้วก็ข้างในก็เป็นดันทรงกระดาษที่อัดด้วยก้อนกระดาษอีกทีหนึ่งให้มันแข็งแน่นๆเนาะก็มีโลโก้จัมป์แมนตรงนี้ข้างในรองเท้าเนี่ยจะมีโลโก้ Gatorade อยู่อีก1จุดนะครับแต่อาจจะมองไม่เห็นเนาะมันอยู่ลึกเกินไปเนาะโอเคครับกล่องก็จะมีกระดาษยัดมาให้อีกอันนึงเนาะกันรองเท้ามันเสียดสีกันนะครับโอเคมาถึงแท็กป้ายอันเนี้ยเก็บกล่องก่อนมีแท็กป้ายตัวนี้มาด้วยครับผมเป็นแท็กป้ายที่จอร์แดน6เขาก็จะมีกันเนาะเป็นปกติแต่ว่าของรุ่นนี้มันก็จะเป็นสีส้มแล้วก็ไล่เฟดลงมาก็คือตามกับคู่สีของเขาอะนะครับแต่เชือกเขาไม่ได้ร้อยมาอย่างนี้นะจากกล่องนะผมมาแกะร้อยเองใหม่แล้วนะมันเลยว่ากลายเป็นอย่างนี้ร้อยแบบที่ผมถนัดเนาะจริงๆส่วนตัวเนี่ยผมชอบจอร์แดน6มากเลยนะครับแล้วก็นี่เป็นรุ่นแรกนะที่ตัวแรกที่ซื้อมาเลยนะเพราะว่ารู้สึกว่าคู่สีมันเปรี้ยวๆดีนะมันน่าสนใจนะฮะก็ดีเทลจริงๆมันก็ไม่ได้ต่างจากรุ่นปกติเท่าไหร่แค่มันเป็นคู่สีใหม่เฉยๆแล้วก็มีโลโก้ Gatorade เพิ่มเข้ามาเท่านั้นเองครับผมสั่งคู่นี้มาจาก nike.com นะครับก็ส่งมาถึงไทยได้เลยนะฮะก็ถือว่าดีนะโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับกับรองเท้าคู่นี้ฮะไว้ถ้าเกิดว่ามีคู่หน้าคราวหน้าอะไรเนี่ยน่าสนใจเดี๋ยวผมก็จะมาแกะกล่องให้ดูกันใหม่นะครับผมก็สำหรับวันนี้กับคู่นี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้กันก่อนนะครับขอบคุณทุกคนมากครับผมไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ